Well, hello and welcome to a daily gospel truth Bible study again. สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ This week we are talking about walking in the favor of God. ในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตด้วยความโปรดปรานของพระเจ้า You know, it is so important for us to have this revelation and apply this in our lives. มันเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญมากๆเลยนะครับที่เราจำเป็นต้องได้รับการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้และนำไปใช้ในชีวิตของเราด้วยนะครับ Did you know that depending on the favor of God คุณรู้ไหมครับว่าการพึ่งพาความโปรดปรานของพระเจ้านั้น is the highest form of living. ถือว่าเป็นรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุดเลยนะ You know, because we look at the world today. เราลองมองดูโลกในทุกวันนี้สิครับ Men think they are so smart they don't need to depend on God. เราก็จะเห็นว่ามนุษย์ส่วนมากก็จะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนฉลาดเขาไม่จำเป็นต้องมาพึ่งพาเชื่ออะไรในเรื่องของพระเจ้าหรอก Men think they are so strong they don't need to depend on God. และมนุษย์ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรงเข้มแข็งไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอะไรพระเจ้าเลย And that's the very mindset that has caused the world to be so messed up. แล้วนี่แหละมันเป็นแนวความคิดที่ทำให้โลกใบนี้มันดูวุ่นวายกันไปหมด Because that's not God's design for man's life. เพราะนั้นไม่ใช่รูปแบบการดำเนินชีวิตที่พระเจ้าได้ออกแบบไว้ให้กับมนุษย์นะครับ Whenever men become their own God, เมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์กลายมาเป็นพระเจ้าของชีวิตตัวเอง that's a problem. มันก็จะเกิดปัญหานะครับ Because you forget who the source of life is. เพราะว่าคุณกำลังหลงลืมไปแล้วล่ะว่าใครคือแหล่งแห่งชีวิตของคุณล่ะ When you look back at the Garden of Eden, ถ้าคุณมองย้อนกลับไปดูในสวนเอเดน you know, God created everything. God created life. คุณก็จะเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะแล้วก็รวมไปถึงชีวิตด้วย And God created man. พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมา And God wanted men to live dependent on Him all the days of their life. พระเจ้าจึงอยากจะให้มนุษย์ดำเนินชีวิตด้วยการที่พึ่งพาพระองค์ไปตลอดทั้งชีวิตเลย To นะครับ see God as the source of everything. แล้วก็อยากจะให้มนุษย์เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งทุกอย่างสำหรับชีวิตของเขาจริง To live in His constant favor. ๆและอยากจะให้มนุษย์ดำเนินชีวิตอยู่ในความโปรดปรานของพระองค์อย่างไม่ขาดสายเลย You know, นะครับ the tree of the knowledge of good and evil ต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่วนั้น was put there so that God will give man a choice. ได้อยู่ในสวนเอเดนนั้นเพราะว่าพระเจ้าเองอยากจะให้มนุษย์มีโอกาสเลือกด้วยตัวเองนะครับ Will you live dependent on me? ว่าเจ้าจะเลือกดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพาในเรา Or will you choose to live independent of me? หรือว่าเจ้าเองต้องการจะเลือกดำเนินชีวิตแบบไม่พึ่งพาเรา And we know the sad story และเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าเรื่องน่าเศร้ามันได้เกิดขึ้น that Adam chose independence from God. อาดัมเลือกที่จะดำเนินชีวิตแบบไม่พึ่งพาพระเจ้า And everything went bad from that point. แล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมามันก็เลยทำให้เกิดเรื่องไม่ดีและสิ่งเลวร้ายต่างๆขึ้น And we're still seeing that in human mindset today. แล้วเราก็ยังเห็นผลหรือว่าการตัดสินใจแบบนี้เนี่ยในชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันของเราด้วย You know, there's so many, educated people. ก็มีคนที่มีการศึกษามากมาย They think that because they are so educated, they figure it all out. They don't need God. เขาคิดว่าเป็นเพราะเขามีการศึกษาไงเขาหาวิธีการที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆได้เขาไม่จำเป็นต้องมาพึ่งพาอะไรพระเจ้าเลย You know, I really believe with all my แต่ heart ผมเองเนี่ยเชื่อที่สุดหัวใจเลยนะครับ that true education ว่าการศึกษาที่แท้จริง should not lead us away from God, but to God. ไม่ควรจะทำให้เราเก่งจนเย่อหยิ่งและดำเนินชีวิตออกห่างพระเจ้าแต่ยิ่งควรจะทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้ชิดแล้วรู้ว่าเราต้องพึ่งพาพระองค์ You know, มาก the ขึ้น more you study our fascinating universe, our world, คือเมื่อคุณมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโลกของเราจักรวาลของเราที่มันกว้างใหญ่ไพศาลน่ามหัศจรรย์เหลือเกิน you can clearly see that these things cannot come into existence by accident. มันก็จะทำให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันไม่มีโอกาสที่จะมาเกิดขึ้นโดยบังเอิญแน่นอน There is a creator ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่สร้างขึ้นมา who is the source of life, who is the source of everything. ซึ่งผู้สร้างตรงนี้แหละที่จะเป็นแหล่งการกำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นแหล่งของชีวิตด้ว And ย so I really believe ผมเชื่อนะครับ that depending on the favor of ว่า God, การพึ่งพาในความโปรดปรานของพระเจ้านั้น even when we have great natural talents, ต่อให้ในฝ่ายธรรมชาติเราจะรู้สึกว่าเรามีความสามารถมีความเก่งแล้วก็ตาม even when we think we have a lot of connections, ต่อให้เราคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีเส้นสายรู้จักกับคนที่มีอำนาจมากมาย but when we realize that these things can fail, these things can change. แต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็มีโอกาสจะเปลี่ยนไปหรือว่าล้มเหลวได้ So we're going to have to depend on something that never change. ดังนั้นเราควรจะเลือกที่จะพึ่งพาในอะไรบางอย่างที่ไม่เปลี่ยนแปลงดีกว่าไหม And that's God นั่นก็คือพระเจ้า and His favor in our และความ lives. โปรดปรานของพระองค์ที่อยู่ในชีวิตของ So เรา I'm urging you this week, ในเช้านี้นะครับทั้งสัปดาห์เลยนะครับจริงๆแล้วผมอยากที่จะหนุนใจคุณ don't ever come to a place where you think
I'm so strong, I don't need God's favor. คุณอย่าให้ตัวเองมาจนถึงจุดหนึ่งที่คิดว่าเฮ้ยฉันนี่แหละเข้มแข็งละฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งพระเจ้าเลย I'm so educated, I don't need the favor of โอ้ย God. ฉันมีความรู้มีการศึกษามากมายไม่ต้องมาพึ่งพาพระเจ้าหรอก I have so many experiences, I don't need the favor of แล้ God. วฉันก็มีประสบการณ์มากมายในชีวิตจะไปพึ่งพาพระเจ้าทำไม When you come to that place, it's a very sad place to be in. เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มคิดแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและน่าเสียดายสำหรับชีวิตคุณนะครับ So walk in the favor of God, look to the favor of God. ให้คุณตัดสินใจเลยว่าฉันจะมองที่ความโปรดปรานของพระเจ้าและดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพาในความโปรดปรานของพระองค์ We'll look at our key text again. เดี๋ยวเราจะกลับมาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์ด้วยกันอีก In ครั้งหนึ่งนะคะ Psalms 5:12 it says, "For you, O Lord, will bless the righteous, and with favor you'll surround him as with a shield." ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าแน่ทีเดียวพระองค์ทรงอวยพรคนชอบธรรมความโปรดปรานของพระองค์เป็นดั่งโล่โอบล้อมพวกเขาไว้ Think about this. คุณลองคิดดูนะครับ That what God gives us, what God surrounds us with, is the will of God. สิ่งที่พระเจ้าได้อวยพรเราหรือสิ่งที่พระเจ้าได้ใช้เพื่อจะโอบล้อมชีวิตของเราตรงนี้เนี่ยเป็นความปรารถนาเป็นความดีของพระเจ้า God knew what we would need even before we knew it. คือพระเจ้ารู้นะคะว่าในชีวิตของเราเนี่ยอะไรคือสิ่งจำเป็นก่อนที่เราจะรู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นสำหรับเรา So he surrounds us with his favor, the Bible says. พระคัมภีร์จึงบอกว่าพระองค์ได้ใช้ความโปรดปรานของพระองค์ได้โอบล้อมเราไว้ดั่งเป็นโล่เลยนะครับ So we need to know how to take advantage of this favor that he has given us. ดังนั้นเราควรจะรู้ด้วยว่าทุกๆวันเราควรจะฉวยโอกาสจากความโปรดปรานของพระเจ้าที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้กับเราWell, so we began talking about 5 truths about favor. และเราก็ได้แบ่งปันเกี่ยวกับความจริง5ประการเกี่ยวกับความโปรดปรานนะคะ First, we say that when we are Christ conscious, it releases favor in our lives. ข้อแรกนะครับเราได้บอกว่าการที่เรามีจิตสำนึกถึงพระคริสต์เราก็จะเห็นความโปรดปรานของพระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา Which means ซึ่งหมายความว่า that if you want to walk in greater favor of God, ถ้าคุณอยากจะเห็นความโปรดปรานทำงานในชีวิตของคุณมากขึ้น you need to grow in a greater revelation of Jesus Christ. คุณก็จำเป็นต้องมีการเปิดเผยความจริงเรื่องของพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นด้วย And then we said และเราก็ยังบอกอีกว่า favor produces supernatural increase and promotion. ความโปรดปรานจะทำให้เกิดการเพิ่มพูนและการเลื่อนขั้นอย่างเหนือธรรมชาตินะครับ The truth is when the favor of God works in your life, ความเป็นจริงก็คือเมื่อความโปรดปรานของพระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณ no human power can stop your increase and stop your promotion. จะไม่มีอำนาจของมนุษย์คนไหนมาหยุดยั้งการเพิ่มพูนหรือว่าการเลื่อนขั้นสำหรับชีวิตของคุณได้เลย Right, we'll look at the third truth today about the favor of God. เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความจริงอันที่3ด้วยการเกี่ยวกับความโปรดปรานของพระเจ้านะครับ Which is that favor produces restoration of everything the enemy has stolen from you. ความโปรดปรานนี้จะกู้คืนทุกอย่างที่ศัตรูขโมยไปจากคุณ The favor of God will restore everything that the enemy has stolen from you. ความโปรดปรานของพระเจ้าจะนำทุกอย่างที่ศัตรูเนี่ยขโมยไปจากคุณกลับมาคืนให้คุณ Whether it's in the area of health, ไม่ว่าจะในเรื่องของสุขภาพ finances, หรือว่าการเงินนะคะ relationships, ความสัมพันธ์ whatever the enemy has stolen from your life. ไม่ว่าศัตรูเนี่ยขโมยอะไรไปจากชีวิตของคุณก็ตามล่ะ Favor can restore it. ความโปรดปรานของพระเจ้าจะนำสิ่งเหล่านั้นกลับมาคืนให้คุณ Well, you might be saying, how is that going to happen? คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นยังไงล่ะ That's not our part. ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปคิดถึงส่วนนั้น Our part is to depend on the favor of God. ในส่วนของเราที่เราจะต้องทำก็คือวางใจในความโปรดปรานของพระเจ้าต่อไป And His favor will do what He can do. แล้วความโปรดปรานของพระองค์ก็จะทำในส่วนที่ความโปรดปรานจะต้องทำ In Exodus 3:21 is a great example. ในอพยพบทที่3ข้อ21นะคะเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลย Now we know this that Israel has been a slave in Egypt for more than 400 years. เรารู้ใช่ไหมคะว่าอิสราเอลได้ตกเป็นทาสอยู่ในอียิปต์มาประมาณ400กว่าปี And which means they never get paid. นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยทำงานไปแต่ก็ไม่เคยได้เงินเลยนะคะ Slaves don't get paid. อย่าลืมนะคะว่าคนเป็นทาสเนี่ยจะไม่มีวันได้รับค่าจ้างนะคะ Imagine 430 something years and you never got paid. ลองคิดดูสิว่าทำงานมาตลอด430กว่าปีเนี่ยแต่ไม่เคยได้เงินเดือนเลย But you will see what happened when Israel gets into one
moment of favor with แต่ God, จากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้จะทำให้คุณเห็นว่าเมื่ออิสราเอลได้เข้ามาอยู่ในความโปรดปรานของพระเจ้าแค่แป๊บเดียวเอง and great restoration happens. มันก็มีการกู้คืนอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเขา And God confirms this and declares this to Israel. พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ประกาศและก็ยืนยันสิ่งนี้กับอิสราเอล So Exodus 3:21. ในอพยพบทที่3ข้อ21นะครับ I will give this people favor in the sight of the Egyptians, and it shall come to pass that when you go, you shall not go empty. แล้วเราจะทำให้ชาวอียิปต์ชื่นชอบและให้ของกำนันแก่พวกเจ้าเพื่อเจ้าจะไม่ออกมามือเปล่า Notice what God says. เห็นไหมครับพระเจ้าพูดว่ายังไง I'll give you favor. เราจะให้ความโปรดปรานกับเจ้า Even though you've been slaves for 400 plus years. ถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะตกเป็นทาสมา400กว่าปีแล้วก็ And ตาม the Egyptians never paid you. แล้วชาวอียิปต์เองก็ไม่เคยจ่ายค่าจ้างพวก But ท่านเลย my favor will bring restoration. แต่วันนี้ความโปรดปรานของเราจะนำการกู้คืนกลับ Well, มาให้ท่าน the scripture tells us พระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกเราว่า when Israel left Egypt, they left with silver and gold. เมื่ออิสราเอลได้เดินทางออกมาจากอียิปต์นั้นเขาออกมาพร้อมกับเงินและทองคำจำนวนมหา No, ศาล they didn't steal it. เขาไม่ได้ไปขโมยของใครมานะ The Egyptians gave it to them. แต่ว่าชาวอียิปต์เต็มใจที่จะมอบให้กับเขา Why in the world would the Egyptians give these people, silver and gold? แล้วอยู่ๆทำไมชาวอียิปต์ถึงจะมาอยากให้เงินและก็ทองคำกับคนอิสราเอลล่ะ Because the favor of God came upon เป็นเพราะ Israel. ว่าตอนนั้นความโปรดปรานของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่เหนืออิสราเอลไง And that's why restoration happened. จึงมีการกู้คืนเกิดขึ้น And that's why when they were in the wilderness, และเมื่อตอนที่เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดาร when it was time to build the tabernacle, เมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าบอกให้เขาสร้างพระผลา they had to use silver and gold to build parts of the tabernacle. เขาก็จำเป็นต้องใช้เงินและทองคำเพื่อจะเป็นวัสดุในการสร้างพระผลาขึ้นมา They had it. พวกเขามีพร้อมเลยอ่ะ They had everything they needed to build the tabernacle. และเขาก็มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะใช้ในการสร้างพระผลาขึ้นมา How come in the wilderness they had silver and gold? ทำไมการไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารเขาถึงจะต้องมีทองคำและก็เงินด้วยล่ะ Because of the favor of ก็ God. เป็นเพราะความโปรดปรานของพระเจ้านั่นเอง So of course I'm not saying that favor works only in the area of finances. คือผมไม่ได้หมายความว่าความโปรดปรานจะทำงานและทำให้เราเห็นผลเฉพาะด้านการเงินเท่า But นั้น you นะ look ครับ at whatever area the devil has brought destruction in your life. คุณจำเป็นต้องคิดให้ครบนะว่ามันมีด้านไหนบ้างที่มารมันได้ขโมยไปจากชีวิตของคุณ Whatever area the devil has stolen from your life. ดังนั้นไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามที่มารขโมยไปจากชีวิตของคุณแล้ว Declare in the name of ให้คุณ Jesus. ประกาศออกมาในพระนามพระเยซู The favor of God will work in this area ว่าความโปรดปรานของพระเจ้าจะทำงานในด้านนั้น and bring restoration in this แล้ว area. ก็จะนำการกู้คืนในด้านนั้นเนี่ยให้เกิดขึ้นกับคุณ That's how the favor of God works in our lives. และนั่นก็คือวิธีการทำงานของความโปรดปรานที่จะทำงานในชีวิตของเรา So we have a choice. เราเองก็ต้องเลือกนะ We can cry about the things we have lost all our lives, ว่าเราจะมานั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่เราสูญเสียไปตลอดทั้งชีวิตไหม or we can rise up and trust in the favor of หรือ God. ว่าเราปาดน้ำตาลุกขึ้นมาใหม่แล้วเชื่อในความโปรดปรานของพระเจ้าดีกว่า Remember that crying about our past will never change our lives. จำไว้นะครับว่าการร้องห่มร้องไห้เสียใจกับอดีตเนี่ยมันไม่มีทางจะทำให้ปัจจุบันหรืออนาคตของคุณดีขึ้น Or ได้ the things we have lost. กับสิ่งต่างๆที่เราสูญเสียไป Instead of doing that, แทนที่เราจะทำแบบนั้น let's just lean on the favor of God. Let's just look to the favor of God and declare the favor of ให้เรา God. เลือกที่เราจะมองที่ความโปรดปรานของพระเจ้าเชื่อในความโปรดปรานของพระองค์พึ่งพาในความโปรดปรานของพระองค์ดีกว่า And God knows exactly how to bring restoration in your และ life. พระเจ้ารู้แหละว่าพระองค์จะทำยังไงให้การกู้คืนมันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้อะ God will make sure พระเจ้าจะต้องแน่ใจอยู่ละ that the devil never has advantage in our lives. ว่ามารมันจะไม่สามารถมาฉวยประโยชน์อะไรจากชีวิตของเราได้เลย He will never allow the enemy to take advantage of พระเจ้าจะ us. ไม่ยอมให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาทำอะไรเราแน่นอน He will never allow the thief to take advantage of และพระ us. เจ้าจะไม่ยอมให้ขโมยเข้ามาขโมยอะไรจากเราอีก God loves พระ us. เจ้ารักเรานะครับ God loves you. พระเจ้ารักคุณ And He wants to bring restoration in พ your ระเจ้าจึง life. อยากที่จะนำการกู้คืนให้เข้ามาในชีวิตของคุณ And no matter how big the loss is, ไม่ว่าการสูญเสียมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน remember that favor can restore. ให้คุณจำไว้เลยว่าความโปรดปรานเนี่ยกู้คืนให้คุณได้หมดแห And ละ so whatever God did for Israel, และอะไรก็ตามที่พระเจ้าทำให้กับอิสราเอล God can do for you
and your family. พระเจ้าก็สามารถจะทำให้คุณและครอบครัวของคุณ So ได้แน่นอน meditate on this today ก็วันนี้อย่าลืมที่จะใคร่ครวญตามความจริงนี้นะ and ครับ allow faith in the favor of God to rise up in your heart. แล้วก็อนุญาตให้ความเชื่อในเรื่องของความโปรดปรานเนี่ยได้ทำงานในจิตใจของคุณนะครับ And get ready แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมด้วย to see restoration in your life. ที่คุณจะได้เห็นการกู้คืนเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแน่นอน We declare that you'll have a victorious day today. เราขอประกาศว่าวันนี้จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยชัยชนะของคุณ We'll see you tomorrow. และพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับ